ชื่อเล่นชื่อแพรไหมอายุ12 ปีค่ะแต่รุ่นที่เขาได้แชมป์อ่ะเป็นรุ่นโอเพ่นไม่จำกัดอายุ จะบอกคุณทุนหัว ครับมันเหมือนในหนังอ่ะ ครับคุณคือจอห์นวิก โจทย์ต่อไปจะเป็นวัตถุเคลื่อนไหวนะลูกพี่หอยพร้อมวิ่งนะครับ อะไรเนี่ย พร้อมวิ่ง เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย นี่มันจอห์นวิกชัด เฮ้ยทุกลูก ๆใส่ชุด ยัง ใส่ชุด เท่ อย่างคอซอมอยู่เลย โอ้โหสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกัญญาณประเสริฐเจริญสุขค่ะ ชื่อเล่นชื่อแพรไหมอายุ12 ปีค่ะ ไม่จริงอะ มอะไรนะคะ ม .1 ค่ะ มหนึ่ง ไม่จริง คุณคือจอห์นวิกผมจำได้ คุณคือลูกจอห์นวิกหรือเปล่า โอ้ลูกเอ้ยแพรไหมไปเริ่มสนใจเรื่องยิงปืนมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่ลูก อายุ 9 ขวบค่ะ 9 ขวบ 9 ปีนี้ ขวบ 12 ใช่ไหม ครั คะ บ ก็ 3 ปี เกิดอะไรขึ้นฮะ กับตอน 9 ขวบ ตอน 9 ขวบเป็นช่วงโควิดอะค่ะ แล้วคุณพ่อก็แบบชวนว่า เอ้ย มาลองยิงดูไหมว่างๆค่ะ หนูก็เลย เฮ้ย น่าสนใจค่ะ แล้วก็ลองดูมันมากเลยค่ะ เหรอ สนุกหนูก็เลยเริ่มฝึกซ้อมยิงมาค่ะ ครับ โอ้ ไปยิงที่ไหนครับ ตอนแรกยิงบีบีกันค่ะ เริ่มจากยิงบนดาดฟ้าที่บ้านก่อนค่ะ อ๋อเหรอ แล้วพอเริ่มคล่องก็มาเริ่มจับปืนจริงค่ะ แสดงแสดงว่าคุณพ่อยิงปืนอยู่แล้ว ใช่ค่ะ เป็นนักกีฬาหรือว่าเป็นอะไรครับ เป็นนักกีฬาค่ะ อ๋อคุณพ่อเป็นนักกีฬายิงปืน ครับ แสดงว่าต้องมีคุณพ่อเป็นไอดอลแน่ ๆ เลยใช่ไหม ค่ะ เออแล้วเคยไปแข่งมั่งหรือยังลูก เคยค่ะ รางวัลไหนที่แบบภูมิใจที่สุด รางวัลที่ภูมิใจที่สุดเป็นรางวัลพระราชทานค่ะ จากพระเทพค่ะ ว้าว เป็นรางวัลอะไรคะ ที่1ค่ะรางวัลชนะเลิ โอ้ ศ โอ้โหเอาล่ะลูกวันนี้ความฝันที่อยากได้กลับไปคืออะไรคะ อยากได้ทุนฝึกซ้อมค่ะ เพื่อไปแข่งรายการโบว์ชูตค่ะ ที่แอฟริกา 2025 ค่ะ รายการนี้คือระดับโลกเลยอย่างนี้ใช่ไหมลูก ใช่ค่ะ โอ้โหอะมา มั่นใจไหม มั่นใจค่ะ ครับ ถ้ามั่นใจแล้วเชิญค่ะ เออ สมัยสวัสดีลูก ขอบคุณค่ะ ท่านผู้การครับ ครับ คลิปที่ได้ชมตอนต้นรายการเนี่ยความรู้สึกทีมงานที่ได้ชมครั้งแรกไม่ต่างจากทั้ง 3 ท่านครับ มันเหมือนในหนังอ่ะ ครับ ท่านผู้การครับอธิบายนิดนึงที่เขาได้แชมป์เนี่ยคือสมัยเนี่ย12 ใช่ไหมลูก ค่ะ แต่รุ่นที่เขาได้แชมป์อ่ะเป็นรุ่นโอเพ่นนะ อืม โอเพ่นคือไม่จำกัดอายุ ค่ะ พิเศษกว่านั้นคือไม่จำกัดเพศด้วย คือในชายหญิงไม่จำกัดอายุรุ่นสมัครเล่นเนี่ยคนนี้คือแชมป์นะแชมป์ประเทศเลยครับ มันคือชื่อประเภทรุ่นคืออะไรลูกที่หนูได้ เป็ รางวัล น มา ปืนสั้น IPSC ค่ะ ปืนสั้น IPSC IPSC เนี่ยคือเป็นปืนรณยุทธ์นะครับ เป็นปืนที่แบบว่ายิงแบบที่เมื่อสักครู่ที่เห็นนะคือจะเป็นการยิงแบบเคลื่อนที่ด้วย ครับ เดี๋ยวเราจะได้เห็นความสามารถของน้องแพรไหมแบบเต็มๆครับท่านผู้การครับแพรไหมพร้อมไหมลูก พร้อมค่ะ ทีมงานครับโจทย์เรามาเลยครับท่านผู้การครับนี่คือบีบีกันนะครับบีบีกัน ครับ คือปืนสั้นอัดลม ค่ะ ต้องอธิบายก่อนว่ากระสุนเขาเป็นพลาสติกกลมๆอะ ค่ะ ดังนั้นระยะความแม่นยำเขาจะไม่ไกลมาก ระยะจริง ๆ ระยะเนี่ยถือว่า โอ้โห ไกลเกินระยะ บอกไม่ บี ผิดเลย บีกันนะลูกนะ ถ้าจะเอาความหวังผล 100%เนี่ยนี่ถือว่าเกินละ ค่ะ เราก็เลยจะท้าทายน้องแพรใหม่ว่า ให้ยิงโดนกล่องไม่ขีด ง่าย ๆ เลยให้หนูสบายๆขอนัดเดียวโดนลูกนัดเดียวโดนกล่องไม่ขีด บาย ไม่ค่อยกดดัน ไม่ค่อยกดดันให้น้องสบายใจ ครับผม เตรียมตัวนะลูกเริ่มครับท่านผู้การครับนี่คือสาย IPSC ครับ IPSC เขาจะแบบว่าเขาจะเร็วฮะ รวด เขา เร็ว จะเร็ว เวลาแข่งเนี่ยมันไม่ใช่แค่แม่นใช่ไหมลูก เวลาด้วยถูกไหม ถูกต้อง เขา ค่ะ เอาเวลามาวัดยังไงลูก ดูจากเอาคะแนนเป้าค่ะ เอามา เออ หารกับเวลาค่ะ คือยิ่งถ้าเวลาน้อยยิ่งได้เปรียบ ถูกต้องค่ะ เนี่ยเขาถูกฝึกมาให้ยิงไว อืม เดี๋ยวเราจะมีตัวช่วยนิดหนึ่งทีมงานครับ ตั้งกล่องไม่ขีดครับ มันสำคัญตรงที่แบบ คือเมื่อกี้ ต อะ รงเนี้ย ใช่ ท่านผู้การครับ อย่างนี้ยังยากเล อธิบายก่อน ใช่
เมื่อกี้มันเป็นแนวนี้ โอ้โห คราวเนี้ยพี่ขุนครับ ให้มันตื่นเต้นขึ้น เป็นแนวสันครับ เป็นแนวสันเลย เป็นแนวสันครับ โอ้โห ดูใจดีครับ ดูใจดีกับน้อง ตัวช่วย ให้น้องสนุกสนานกับเกม ค่ะ ให้เขาฝึกรับแรงกดดัน อ่า เพราะอีกหน่อยเขาจะไปในระดับประเทศระดับนานาชาติ อ่า เดี๋ยวเราจะมีตัวช่วยเพิ่มด้วย ครับ ทีมงานครับพี่สุขอตัวช่วยหน่อย เราช่วยน้องเยอะนะครับ เราต้องช่วยน้องเยอะ โอ้โห ท่านผู้การครับ คือตอนเนี้ยเรามีช่องผ่านลูกโป่งแค่น้อยเดียวครับ และเป้าหมายก็คือด้านหลังนะครับ เป็นกล่องไม่ขีด ไม่ใช่ส่วนกว้างนะครับ เป็นส่วนแคบ แล้วโดนลูกโป่งได้ไหม ตัวลูกโป่งถือว่าฟาวล์พี่ อ๋อ โอ้โห ถือว่าภารกิจไม่ผ่านทำไมลูกให้โอกาส 3 ครั้ง ไหวนะลูก ไว้ค่ะ ทีมงานครับ น้องไหวครับมาเลยครับ ยังอีกเหรอฮะ ยังไม่จบครับ เพิ่มโฟกัสครับ ที่เราให้น้องยิงนะฮะไม่ใช่กล่องไม้ขีดครับ โอ้โห แต่เป็นปลายของด้ามปากกาครับ ให้หมุนออกมาที่เราหมุนออกมาเนี่ยครับแล้วเอาไปวางแม่ไหมลูก หนูดูดีๆนะ มันจะมีขาวๆอยู่ หนูอยากเดินไปดูใกล้ๆไหมลูก อยาก เชิญครับ แล้วมันไม่โดนกล้องอะฮะ เราก็ลืมคิดเรื่องนี้ไปนะ แต่ไม่เป็นไรครับ เพื่อความสมจริงสมจังครับ ดีเว้ย โอกาสครั้งที่หนึ่งท่านไหมเต็มตัวนะครับ เริ่มครับ อุ้ย โดน โดนกลอง น่าจะโดนกล่องไหม โดน ๆ กล่อง กล่องค โด รับ นกล่องนะครับ โดนกล่อง โอกาสครั้งที่หนึ่งยังไม่ได้ครับ ไม่เป็นไรลูกครับยังไงครับ มาครับ โอ้โห ถ้าโดนกล่องก็ยากแล้ว โดน นะ กล่องก็เซียนมากแล้วเนี่ย โอกาสครั้งที่สองนะครับ เชิญครับ อุ้ย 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 เฮ้ย โดนกล่อง ท่านผู้การครับ เมื่อสักครู่เราชม VAR ปรากฏว่านัดเมื่อสักครู่ครับ โดนไอ้ปลายของด้ามปากกา แล้วโดนกล่องด้วย ก็ถือว่าโจทย์นี้โดนและผ่านครับท้าโจทย์ต่อไปครับ นี่คือวัตถุนิ่งๆ โจทย์ต่อไปจะเป็นวัตถุเคลื่อนไหวนะลูก พี่หอยพร้อมวิ่งนะครับ อะไรนะยิงพี่ให้ทันแล้วกัน โอ้โห เราไม่กล้ายิงกรรมการครับ ครับผม เดี๋ยวเราจะมีบางอย่างหล่นลงมาจากด้านบน นี่ครับ เรามีลูกโป่ง5 ใบเนี้ครับ ลักษณะของเกมนี้นะครับ ลูกโป่งจะค่อยๆ ถูกปล่อยลงมาทีละลูกครับ ห่างกันไม่ถึง 1 วินาที อืม สิ่งที่เราท้าทายหนูก็คือ ต้องยิงทั้ง 5 ลูกนี้ ให้แตกก่อนจะตกถึงพื้น ความยากคือบางลูกมันอาจจะเหนียวนะลูก ถ้ามันเหนียวยิงแล้วมันเวลาโดนแล้วมันจะกระเด้งหนีอ่ะหนูต้องจัดการมันให้ได้ เข้าใจนะลูก เข้าใจค่ะ โอกาสในการเล่นเกมนี้มีเพียง 1 ครั้งเท่านั้นแม่ไหมพร้อมไหมลูก พร้อมค่ะ แม่ไหมเข้าใจกติกานะครับ เข้าใจค่ะ โอกาส 1 ครั้งเท่านั้นนะ แต่แค่โอกาสครั้งเดียวเพราะว่า เราเชื่อในความแม่นยำของลูก พร้อมนะครับ ครับ ถูกตัวครับ พร้อม เริ่มครับลูกแรกครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ มาติดกันเลยโอ้โห โอ้โห โอ้โห นี่คือโอ้ไม่พลาดสักนัด
านครับน้องแพรไหมครับเดี๋ยวเรามีโจทย์ยากกว่านี้ครับทีมงานครับช่วยน้องเก็บอุปกรณ์ก่อนครับ แม่นมาก แล้วมัน ไม่ มา คุ้ ติ น ด เลย ๆกันด้วยนะ มีลูกคู่ลูกหนึ่ง แพรไหมลูกยืนข้างพี่แมวครับ โอ้โหเก่งมากเลยอ่ะ ท่านผู้การครับ ถ้าอยากเห็นศักยภาพเต็มๆของน้องเนี่ยต้องไปชมในสนามยิงปืนครับทีมงานครับพี่ซุปขอภาพครับ และที่นี่คือสนามยิงปืนนครปฐมชูตติ้งคลับนะครับขอบคุณมากๆนะครับสำหรับสถานที่ในการเอื้อเฟื้อเพื่อถ่ายทำภารกิจของน้องแพรไหมครับนี่คือสนามยิงปืนมาตรฐานตั้งอยู่ที่นครปฐมครับมายิงที่นี่บ่อยไหมลูก ปล่อยค่ะ สนามสวยมากเลยครับ นี่คือกระเป๋าอุปกรณ์แล้วเนาะ ค่ะ ที่เห็นเขานี้เป็นปืนจริงแล้วนะครับ อุปกรณ์ป้องกันมีที่ครอบหูนะครับมีแว่นตา อันนี้คือชุดความปลอดภัยเบื้องต้นเนาะนี่ก็เป็นปืนจริงครับ สังเกตเวลาน้องจับปืนนะครับ นิ้วไม่เข้าโก่งไกครับ คุณพ่อเป็นโค้ชใช่ไหมลูก ใช่ค่ะ ท่านผู้การครับ นี่คือภารกิจของเราครับ มี 3 ฐานครับ นี่คือฐานที่ 1 ครับ มีเป้า 4 เป้า แต่ละเป้ามีลูกโป่ง 2 ใบ ต้องเคลียร์ให้ครบครับ แล้วไปต่อที่ฐานที่ 2 ฐานที่ 2 นี่คือยิงเพลทครับ แผ่นเหล็ก 5 แผ่นครับ และนี่คือฐานที่ 3 ครับ ต้องยิงไอ้แผ่นนี้ก่อนครับ พอยิงโดนปุ๊บ มันจะมีกลไกบางอย่างเคลื่อนไหวขึ้นมาครับ นั่นคือเป้าเนี้ครับ ต้องยิงที่โดนที่เพลทก่อนนะครับ แล้วลูกโป่งจะขึ้นมาครับ เราท้าทายน้องครับ ผ่าน 3 ฐานนี้ในเวลา 20 วินาที โอ้ ใช่ไหมลูก ดูสนุกไหมพอพี่ๆทีมงานคิดโจทย์นี้ สนุกค่ะ มันต่างจากที่หนูเคยเล่น ถูกต้อง ง่ายกว่าไหม มันมีความยากกว่าค่ะ ที่หนูจะต้องยิงลูกโป่งให้โดนค่ะ อ่า แต่ถ้าเกิดที่หนูเล่นคือเป้ามันจะแบบฟรีสไตล์เลยค่ะ อ่า เป็นเป้ากระดาษ ถูกต้องค่ะ ท่านผู้การครับตรงนี้ครับ มันมีความยากคือต้องเก็บทุกเป้าหมายที่เรากำหนด มี 3 ฐานแล้วเงื่อนไขเวลาคือ 20 วินาที เข้าสู่ภารกิจนะลูก พวกเราครับกำลังใช้แพรไหมครับทีมงานครับ มาเลยครับ อุปกรณ์ที่ใช้ในการทำภารกิจนี้คือปืนสั้นนะครับ นี่คุณพ่อใช่ไหมลูก ค่ะ คุณพ่อคอยจับเวลาครับ Shooter ready. Stand by. ไปแล้วครับ โอ้โห อย่างกับในเกมเลยอ่ะ อัน 2 ครับ โดน โดนโอ้โหโดนทุกเป้าครับ อันสุดท้ายครับ ไว ดูเวลาด้วยนะครับ Hit and roll. Good hostile. อะไรกันเนี่ย สุดๆครับ นี่คือฐานแรกนะครับ แล้วไปต่อฐาน 2 ครับ โอ้โหครับกดเป็นหุ่นครับ ใส่แมกกาซีนใหม่ โหอย่างเท่อะ และฐานสุดท้ายครับ ต้องยิงเปิดกลไกก่อนครับ เขาโผล่ขึ้นมายิงเลยครับ ตายแล้ว ต้องการครับ เรามีโจทย์สุดท้ายครับ เหรอ เราเห็นปืนสั้นไปแล้วนะ ต่อไปเนี่ยจะยากสำหรับเด็กวัยนี้แล้วก็สรีระของผู้หญิงเนี่ยเวลาเราบอกว่ายิงปืนลูกซองเนี่ยมันต้องควบคุมเป็นใช่ไหมลูกรีคอยล์เขาแรงมากดูอธิบายลูก ถ้าเป็นปืนสั้นกับปืนลูกซองเนี่ยแรงสะท้อนกลับ มันแรงกว่ากันเยอะไหม เยอะค่ะ ถ้าปืนสั้นหนูจะคุมรีคอยล์ได้ดีกว่าค่ะ แต่ถ้าลูกซองคือแบบรีคอยล์มาลงที่ไหล่อย่างเดียวเลยค่ะ แบบไปทั้งตัวเลยค่ะ คือถ้าใครเคยยิงเนี่ยจะรู้ว่ามันมาแรงมากดังนั้นเนี่ยการควบคุมปืนสำคัญมาก แล้วก็ต้องมี 3 ฐานแบบนี้ครับ แต่ว่าเราเปลี่ยนแปลงอะไรเล็กน้อยครับ ลองชมดูครับ จะเหลือลูกโป่งใบเดียวนะครับ อันนี้เพลทเหมือนเดิมครับ 5 เพลทแต่สุดท้ายเนี่ยครับ พอยิงโดนกลไกปุ๊บ
ที่ขึ้นมาคือแตงโมครับ โอ้ ท่านผู้การครับ เมื่อสักครู่เนี่ยน้องทำเวลาได้ 18.40 โจทย์เนี่ยเราท้าว่าต้องเร็วขึ้น โอ้โห ขอภายในเวลา 18 วินาที ขอเร็วขึ้น 2 วิ ครับ แต่ว่าปืนลูกซองข้อได้เปรียบคือเขาเป็นลูกกระจาย มันจะมาเป็นกลุ่มถูกไหมลูก ต้องค่ะ แต่ความยากคือเวลาครับ เอาใจช่วยแพรไหมทำโจทย์นี้ลูก ค่ะ อย่างปืนยาวในการขึ้นลำอะไรต่างๆนานาเนี่ยมันช้ากว่าปืนสั้นไหมถูกต้อง มันจะต้องใช้เวลาครับ มันต้องใช้เวลา แล้วจริง ๆ แล้ว ด้ เนี่ยปืนของเขาเนี่ยบรรจุกระสุนได้มากนะครับ แต่เราขอว่าทุกการเปลี่ยนฐานเนี่ยเขาต้องบรรจุกระสุนใหม่ อ่า เพื่ออยากให้เขาใช้เวลา โชว์สกิล สร้างเงื่อนไขเขาใช้เวลาครับ ทุกฐานเราจะต้องบรรจุกระสุนเพิ่มถูกไหมลูก ถูกต้อง ลองดูนะครับว่าโจทย์ยากๆแบบเนี้ยแพรไหมจะผ่านได้หรือไม่ และอุปสรรคที่เราสร้างให้เขาเนี่ยเขาก้าวข้ามอย่างไรทีมงานครับ ขอโจทย์สุดท้ายครับ มีตุ๊กตาด้วยครับ นี่คือตัวเซฟใช่ไหมลูก ค่ะ ทุกอย่างอยู่ในความดูแลของผู้เชี่ยวชาญคือคุณพ่อนะครับ Shooter ready. Stand by. เข้าภารกิจครับ ไม่จะประคุณทุนหัว ดูครับบรรจุกระสุนแล้วครับ กระสุนอีก ขณะวิ่ง ด่านสุดท้ายครับบรรจุกระสุนครับโดนครับใส่โดนเรียบร้อยขอชมครับอาครับทีมงานครับ แม่นมากครับ ผมชอบท่าน้องตอนนี้ครับ จริง ตอนรีโหลดนะครับต้องการดูรีคอยล์นะครับไหล่สั่นเลยนะครับ โอ้โห แตงโมเนี่ยโผล่มานิดเดียวเองเนี่ย โบะ โอ้โหลูกมันกระจายเลยนะอย่างนี้ โอ้โห โอ้โห น้องแพรไหมผ่านทุกภารกิจครับ สุดยอด ขอบคุณมากเลยลูกเรื่องการครับวันนี้เราได้รู้จักกับนักกีฬายิงปืนประเภทรณยุทธ์น้องแพรไหม ทั้ง 3 ท่านรู้สึกยังไงกับเด็กคนนี้ครับ คือไม่แปลกใจเลยอะลูกว่าทำไมหนูถึงไปคว้ารางวัลที่ 1 ในรุ่นที่แบบ ไม่จำกัดเพศ ไม่จำกัดอายุ แล้วสิ่งที่หนูทำเนี่ยมันบอกถึง คือหนูแทบไม่ได้เล็งเลยอะฉะนั้นทุกอย่างมันคือกลไกอัตโนมัติไปแล้วอะและการที่คนเราจะได้ผลลัพธ์ที่มันเป็นอัตโนมัติแบบนี้ได้อะมันได้อย่างเดียวเลยนะ คือทำซ้ำแบบนับไม่ถ้วนอะมันบ่งบอกถึงความมีวินัยของหนู แล้วก็ความที่หนูรักในสิ่งที่หนูทำจริง ๆ ไม่ว่าโตขึ้นหนูจะเป็นอะไรอย่าทิ้งนะลูก เพราะหนูแบบมีอัจฉริยภาพในทางนี้ จากการฝึกซ้อมแล้วก็มันเป็นของติดตัวของหนูมาด้วยทำต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ ท่านผู้การครับความฝันของแพรไหมที่มาซุปเปอร์เทนคือ น้องอยากของงบประมาณในการฝึกซ้อม เพื่อไปแข่งขันที่ต่างประเทศครับ ไปที่แอฟริกาใต้ทั้ง 3 ท่านครับ เรา3 คนให้ผ่าน ขอบคุณค่ะ แพรไหมลูกพี่ซุปบอกเล่าทักษะความสามารถของหนู ความรักของหนูที่มีต่อกีฬายิงปืน และความฝันของหนูที่ผู้ใหญ่ King Power ทราบ ท่านทึ่งและท่านภูมิใจในแพรไหมมานะลูกท่านทราบแล้วว่าความฝันของแพรไหมคืออะไรทาง King Power ยินดีมากที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนความฝันให้ลูกนะครับขอมอบงบประมาณในการฝึกซ้อมให้แพรไหม 20,000 บาทจาก King Power ครับ ขอบคุณค่ะ แพรไหมครับ วันนี้เราทำความฝันได้สำเร็จจากความสามารถของเราแพรไหมรู้สึกยังไงกับตัวเองลูก รู้สึกภูมิใจค่ะ ว่ามาถึงจุดนี้ได้ค่ะ ก็เพราะมีป้าที่คอยผลักดัน แล้วอยากจะบอกความรู้สึกในใจอะไรกับป้าจะได้เลยลูก อยากบอกว่าขอบคุณนะคะที่คอยผลักดัน แล้วก็ช่วยอดทนนะคะ ช่วยเหลือหนูมาตลอด ให้มาถึงจุดนี้ได้ค่ะ รักป้าแล้วก็แม่มากค่ะ อัจฉริยะพันจิ๋วมือปืนรณยุทธ์ของเรานะครับ จากนครปฐมน้องแพรไหมครับ ค่ะ ขอบคุณที่มารายการนะลูกนะเข้าใจมาสดกับป้าสดแม่นะ
ท่จริง คอนทราสต์กับสิ่งที่เขาใส่ตอนนี้มากเออ ตอนนี้ซูเปอร์เทนของเรามี TikTok ครับ ใครยังไม่ได้เป็น follower ของ TikTok ซุปเปอร์จิ๋วออฟฟิเชียลนะครับ รบกวนด้วยเพราะว่าเรามีคลิปเบื้องหลัง เรามีเรื่องราวหลาย ๆ อย่างที่ไม่ได้ออกอากาศทางรายการโทรทัศน์ ไปติดตามกันได้ที่ TikTok ของซุปเปอร์จิ๋วออฟฟิเชียลนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับ อย่าลืมไปกดพร้อมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดี ๆ ในคลิปถัดไปครับ